เพลี้ยและหนอนแมลงดื้อยานะครับมีวิธีการใช้สารเคมีเกษตรยังไงเพื่อป้องกันอาการดื้อยาอาการดื้อยาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับแมลงแค่บางชนิดและพืชบางตัวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับทั้งกระบวนการในการผสมสารเคมีแล้วก็มีแมลงตัวไหนบ้างที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ตอนนี้กลับไปคุยกันที่บ้านดีกว่าครับเพราะว่าถ้าทางฝนจะตกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเรื่องที่เอามาคุยวันนี้เกี่ยวข้องกับเอกสารวิชาการฉบับนี้นะครับแต่ผมจะย่อเนื้อหาและพยายามจะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการดื้อยาและการปรับใช้สารเคมีในกรณีที่แมลงศัตรูพืชดื้อยานะครับและต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการจัดกลุ่มสารเคมีตามกลไกการออกฤทธิ์ประกอบนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้หรือยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับและการดื้อยาของแมลงศัตรูพืชนะครับที่เรามีความจำเป็นต้องเลือกใช้สารเคมีที่ผมจะอธิบายแบบนี้มีเฉพาะพืชอยู่ไม่กี่ตัวและแมลงอยู่ไม่กี่ตัวนะครับในเอกสารวิชาการจะบอกไว้ว่ามีแค่เพลี้ยไฟกับหนอนใยผักเท่านั้นนะครับที่จะต้องใช้วิธีการแบบนี้แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการที่จะใช้สารเคมีเพื่อลดความต้านทานของแมลงหรือลดการดื้อยาของแมลงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสาเหตุของอาการดื้อยาของแมลงก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุหลักๆคือ1คือเรื่องของการใช้สารเคมีตัวเดิมซ้ำๆในหลายฤดูบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคำว่าการใช้สารเคมีซ้ำๆคืออะไรบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็ฉันก็เปลี่ยนยี่ห้อแล้วนี่คราวที่แล้วใช้ยี่ห้อ A ครั้งนี้ใช้ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C ทำไมฉันก็สลับยาทำไมมันดื้อแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับความหมายของคำว่าสลับการใช้สารเคมีเนี่ยคือการสลับกลุ่มของสารเคมีไปเลยก็ไม่ยากนะครับเวลาที่เราจะสลับเนี่ยเราก็ไปดูตรงแถบบนขวดของสารเคมีซองหรือกล่องที่เราซื้อมานะครับมันจะบ่งบอกว่าสารเคมีที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เท่าไหร่แล้วเราก็เลือกสลับครั้งนี้ก็ใช้กลุ่ม1ครั้งต่อไปใช้กลุ่ม3กลุ่ม4อันนี้ยกตัวอย่างนะครับนั่นคือวิธีการสลับยาที่ถูกต้องนะครับสาเหตุข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของการใช้สารเคมีต่ำกว่าอัตราที่ฉลากกำหนดนะครับหรือนะครับการฉีดพ่นไม่ทั่วถึงทั้งแปลงในเวลาที่เขาจะขึ้นทะเบียนสารเคมีเกษตรนะครับมันมีการทดลองอัตราที่ทำให้แมลงตายดีไปแล้วนะครับแล้วมันก็ระบุลงไปในฉลากแล้วเวลาที่ผู้ใช้เอาไปใช้เนี่ยใช้ในปริมาณต่ำหรือฉีดไม่ทั่วถึงทั้งแปลงเนี่ยสารเคมีที่ลงในปริมาณน้อยหรืออัตราน้อยๆเนี่ยมันไปโดนแมลงแล้วมันทำให้แมลงไม่ตายพอแมลงพวกนี้โดนหลายๆครั้งแล้วในปริมาณต่ำๆแล้วไม่ตายเนี่ยนะครับพอออกลูกออกหลานมาพัฒนาการของแมลงพวกนี้ก็จะทำผนังตัวให้หนาขึ้นหรือสร้างฮอร์โมนบางชนิดในตัวแมลงเพื่อขับสารเคมีเพื่อป้องกันเมื่อแมลงพัฒนาเรื่องของการดื้อสารเคมีได้นะครับลูกของแมลงหลานของแมลงก็จะมีพัฒนาการต่อไปทำให้ดื้อจากสารเคมีมากขึ้นทีนี้มาถึงข้อสังเกตของแมลงที่ดื้อยานะครับแมลงที่จะดื้อยาดื้อสารเคมีมากๆนะครับก็จะเกิดจากแมลงที่มีอายุสั้นนะครับแมลงที่มีอายุสั้นสังเกตนะครับเพลี้ยไฟมีเวลาอายุนี่ประมาณสัก15วันหนอนก็20ถึง30วันไอ้พวกนี้พอมีอายุสั้นนะครับมันจะขยายพันธุ์เร็วพอขยายพันธุ์เร็วเนี่ยนะครับถ้าเราฉีดไม่ตายก็อย่างที่ผมว่านะครับพอลูกมันออกมาหลานมันออกมาเนี่ยมันก็พัฒนาตัวเองดื้อไปเรื่อยเลยแมลงที่ระบาดง่ายเนี่ยก็จะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่เด่นเลยก็คือการผสมพันธุ์แบบไม่ใช้เพศไม่จำเป็นต้องมีตัวผู้ตัวเมียนะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับข้อสังเกตว่ามันจะมีแมลงดื้อยาอยู่ในกลุ่มนั้นไหมคือพื้นที่ที่ปลูกพืชชนิดเดียวกันในปริมาณมากๆและไม่มีการหมุนเวียนพืชปลูกนะครับพวกนี้ก็จะทำให้แมลงมีแหล่งอาหารตลอดเวลาและก็สามารถระบาดได้ตลอดเวลาซึ่งการปลูกพืชแบบชนิดเดียวในพื้นที่ใหญ่ๆหลายๆแปลงติดกันเนี่ยนะครับแมลงก็จะมีแหล่งอาหารตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนกินอิ่มนอนหลับอยู่สบายที่นั่นนะครับบางทีแปลงนู้นฉีดแปลงนี้ไม่ฉีดเนี่ยแมลงก็สามารถเคลื่อนย้ายมาหลบในแปลงที่ไม่ได้ฉีดพ่นสารเคมีหรือโดนสารเคมีในปริมาณน้อยก็จะมาเพาะแล้วก็มาขยายพันธุ์กันตรงนี้แล้วก็สร้างความต้านทานจากแปลงที่ไม่ได้ฉีดอันนี้ก็คือข้อสังเกตหลักๆนะครับว่าแมลงจะดื้อยาไม่ดื้อยาก็ดูแค่ 3-4 ข้อที่ผ่านมานะครับซึ่งอาการดื้อยาหรือดื้อสารเคมีพวกนี้นะครับก็ส่งผลกระทบนะครับหลายๆอย่างแรกนะครับผู้ปลูกก็ต้องเสียเงินมากขึ้นจากเดิมที่เคยใช้อัตราอยู่ปริมาณข้างฉลากนะครับพอมันดื้อยาก็ต้องเพิ่มปริมาณสารเคมีเข้าไปหรือต้องมีการเอาสารเคมีมาผสมกันเพื่อแก้ปัญหาการดื้อยาของศัตรูพืชนะครับ2
ถ้าเอาไม่อยู่หรือปราบแมลงดื้อยาพวกนี้ไม่ได้แล้วมันเข้ามาทำลายเนี่ยนะครับผลผลิตมันก็ลดลงนะครับราคาผลผลิตมันก็ต้องได้น้อยกว่าพืชผักที่ปลูกแล้วไม่มีแมลงรบกวนผลกระทบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เราใช้สารเคมีจนแมลงดื้อยาแล้วเนี่ยบริษัทผู้ผลิตสารเคมีต่างๆเนี่ยมันออกผลิตภัณฑ์ไม่ทันมันไม่สามารถหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมากำจัดได้เพราะการที่บริษัทจะผลิตสารเคมีมาจำหน่ายให้กับผู้ใช้ได้เนี่ยบางทีเขาต้องใช้ระยะเวลาในการวิจัยพัฒนายาวนานนะครับบางทีใช้เวลาพัฒนาวิจัย10 ปีเงี้ยพอถึงเวลาออกมาสู่ตลาดปั๊บ3 ปีดื้อแล้วนะครับบริษัทออกไม่ทันนะครับมันก็เลยกลายว่าเราก็ต้องใช้สารเคมีเก่าๆซ้ำๆเดิมๆไปเพื่อแก้ปัญหาแมลงดื้อยาก็จับตัวนั้นผสมตัวนี้ผสมตัวนั้นกันไปก็แล้วแต่ผู้ปลูกคนไหนนะครับจะใช้วิธีการแบบไหนสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องวงจรของการดื้อยาของแมลงพวกนี้นะครับเราต้องใช้สารเคมีเมื่อมีการระบาดนะครับและใช้เมื่อมีการเริ่มต้นของการระบาดและเมื่อเราฉีดพ่นแล้วเราสามารถหยุดการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้แล้วนะครับเราก็ควรจะหยุดใช้สารเคมีถ้าไม่มีแมลงอะไรเข้ามารบกวนในแปลงนะครับก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นแต่อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโดยหลักที่เขียนในเอกสารเนี่ยมันทำได้ครับแต่ในความเป็นจริงในสภาวะพื้นที่หรือสภาวะของการปลูกของคนที่ทำอาชีพเกษตรแล้วเนี่ยนะครับมันหลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่าผลผลิตมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเขาเสี่ยงไม่ได้อันนี้ผมเข้าใจครับแต่อันนี้คือข้อมูลทางวิชาการนะครับเขาอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าถ้าอยากจะลดอาการดื้อยาหรือการต้านทานของสารก็คือฉีดเมื่อมีการระบาดกับ2นะครับก็คือการใช้สารเสริมประสิทธิภาพเพื่อช่วยเรื่องของสารเคมีให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับเราอาจจะใช้พวกสารจับใบหรือใช้พวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์พวกนี้ช่วยนะครับเพื่อให้สารเคมีมันออกฤทธิ์ได้นานขึ้นและกำจัดแมลงได้ดีขึ้นนะครับกับเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องที่ผมเปิดหัววิดีโอตั้งแต่ตอนแรกเลยคือเรื่องของการสลับใช้สารเคมีโดยเลือกใช้สารเคมีที่มีประสิทธิภาพสูงอันนี้คือในเอกสารเขียนนะแต่ถ้าผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆความเข้าใจของผมเองเนี่ยสารเคมีที่มีประสิทธิภาพสูงคือสารเคมีที่เราเพิ่งจะเริ่มใช้กันเมื่อสัก5 ปี6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายๆตัวที่เป็นสารเคมีใหม่นะครับก็เลือกใช้สารเคมีพวกนั้นเพราะพวกนั้นเนี่ยดูแล้วจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าสารเคมีดั้งเดิมนะครับแล้วฉีดพ่นเนี่ยให้สลับกันตามกลุ่มของสารเคมีซึ่งผมบอกไว้แล้วนะครับมันแยกตามกลไกการออกฤทธิ์ซึ่งอันนี้มันระบุบนฉลากเพื่อบอกผู้ใช้อยู่แล้วนะครับลองไปสังเกตดูจะเป็นแถบดำๆหรือขาวๆทั้งด้านบนของฉลากสารเคมีที่เราซื้อมาใช้กันนั่นแหละครับแล้วก็คงจะมีคำถามนะครับว่าเวลาที่เราจะสลับสารเคมีเนี่ยไอสารเคมีตัวเดียวที่เราใช้กี่ครั้งเราถึงจะสลับไปเป็นตัวอื่นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับโอเคเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องการใช้สารเคมีตัวเดียวในการฉีดพ่นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องของการใช้สารเคมีมากกว่า1ตัวในการแก้ปัญหาเรื่องการดื้อยานะครับการใช้สารเคมีมากกว่า1ตัวนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังของเรื่องการใช้2ตัวดีกว่าผมจะเรียกมันว่าคู่ผสมหมายความว่าเราเอาสารเคมี2ตัวผสมกันลงไปเพื่อแก้ปัญหาการดื้อยาสมมุติให้ฟังง่ายๆเหมือนกันกับเรื่องของการใช้สารเคมีตัวเดียวนะครับเราต้องใช้สารเคมีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมบอกไว้แล้วนะครับก็เลือกใช้สารเคมีที่มันใหม่ๆหน่อยชื่อสามัญที่เราเพิ่งเห็นเมื่อไม่นานนะครับมันก็จะเป็นสารเคมีเมื่อสัก5 ปี6 ปีที่เพิ่งออกมาอันนั้นผมอนุมานได้ว่าเป็นสารเคมีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็ให้ใช้ตามอัตราที่ฉลากกำหนดเวลาผสมนะครับ1คู่ผสมนะครับให้เอาสารเคมีกลุ่มตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับก็คือให้เอาสารเคมีกลุ่ม1บวกกลุ่ม2เป็นคู่ผสมที่1นะครับคู่ผสมที่2ให้เอาสารเคมีกลุ่ม3และกลุ่ม4เป็นคู่ที่2นะครับแล้วถ้าคู่ที่3ให้เอาสารเคมีกลุ่มที่5และกลุ่มที่6เป็นคู่ผสมนะครับคือเวลาผสมให้เปลี่ยนกลุ่มไปเลยนะครับเราใช้สารเคมี2ตัวต่างกลุ่มกันผสมในแต่ละครั้งเพื่อตัดวงจรของการดื้อยาเมื่อกี้นะครับที่ทิ้งไว้นะครับก่อนที่เราจะสลับสารเคมีหรือสลับกลุ่มคู่สารเคมีเนี่ยเอามาฉีดพ่นเนี่ยเราฉีดได้กี่ครั้งในหนังสือนะครับหรือในเอกสารเขียนไว้ว่าไม่เกิน3 ครั้งต่อชั่วอายุของศัตรูพืชไม่เกิน3 ครั้งนะครับต่อ1ช่วงอายุวงจรของแมลงศัตรูพืชที่ดื้อยาอธิบายให้ฟังให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ
ก็คือ 1 ชั่วอายุนะครับแมลงที่ดื้อยาเนี่ย2ตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือ1คือเพลี้ยไฟมีวงจรชีวิตช่วงอายุประมาณ15 วันหมายความว่า15 วันเนี่ยเราสามารถใช้สารเคมีตัวเดียวหรือคู่ผสมแบบที่อธิบายไว้เมื่อกี้นะครับไม่เกิน3 ครั้งก็หมายความว่าฉีดยังไงก็ได้ครับอย่าให้เกิน3 ครั้งพอ3 ครั้งปั๊บเราต้องสลับกลุ่มหรือสลับคู่สารแล้วที่เขาแนะนำแบบนี้นะครับคือเขาต้องการให้ตัดวงจรของการดื้อยายกตัวอย่างกรณีเพลี้ยไฟนะครับเพราะทุกๆ15 วันเนี่ยเพลี้ยไฟจะหมดอายุไขแล้วก็จากรุ่นพ่อเป็นรุ่นลูกจากรุ่นลูกเป็นรุ่นหลานทุกๆ15 วันฉะนั้น15 วันที่เป็นรุ่นพ่อเราใช้สารเคมีตัวเดิมซ้ำกัน3 รอบได้นะครับเกิน15 วันต้องเปลี่ยนนะครับ15 วันนี้นะครับพ่อแม่จะได้รับสารเคมีตัวเดิมหรือกลุ่มชุดสารเคมีชุดเดิมไปพอพ่อแม่เนี่ยออกชุดลูกหลานมาเนี่ยลูกหลานเนี่ยก็จะมีความสามารถในการต้านทานสารเคมีกลุ่มคู่ผสมกลุ่มเดิมหรือว่าสารเคมีตัวเดิมนะครับเราก็เปลี่ยนสารเคมีให้ลูกรับอีกชุดหนึ่งนะครับพอรุ่นหลานก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะครับทุกๆ15 วันเปลี่ยนชุดหนึ่งแต่ทุกๆ15 วันก็ห้ามเกิน3 ครั้งแค่นั้นเองครับอันนี้ในกรณีเพลี้ยไฟนะครับถ้ากรณีหนอนเนี่ยนะครับช่วงอายุของหนอนนี่คือ 20-30 วัน30 วันก็เหมือนกันครับก็ใช้สารเคมีที่เป็นสารเคมีตัวเดิมได้ไม่เกิน3 ครั้งหลังจากนั้นพอรุ่นลูกของหนอนเนี่ยนะครับก็ใช้สารเคมีชุดคู่เนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งหรือสารเคมีเดี่ยวอีกกลุ่มหนึ่งพอรุ่นหลานก็ใช้อีกชุดหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่ทำพวกนี้นะครับก็เพื่อให้รุ่นพ่อแม่เนี่ยรับสารเคมีชุดหนึ่งไปลูกต้านทานในสารเคมีชุดเก่าแล้วก็เอาชุดใหม่ฉีดให้ลูกไปหลานมีความต้านทานสารเคมีชุดเดิมที่รุ่นลูกรุ่นพ่อรับมาแล้วก็เปลี่ยนสารเคมีอีกชุดหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งให้กับทางรุ่นหลานของแมลงพวกนี้รับไปการทำแบบนี้จะช่วยตัดวงจรของการดื้อยาเพราะแมลงเนี่ยไม่สามารถปรับตัวทันกับกลไกการออกฤทธิ์ของสารเคมีแต่ละกลุ่มที่เราใส่เข้าไปไงครับเราทำแบบนี้สลับกลุ่มหมุนเวียนไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับการดื้อยาของศัตรูพืชพวกนี้ก็จะลดน้อยลงไปเองครับเป็นไงกันบ้างครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ทำอาชีพเกษตรนะครับบอกอีกทีนะครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาพูดทั้งหมดวันนี้นะครับอยู่ในเอกสารชุดนี้นะครับเป็นเอกสารวิชาการถ้าใครอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลองเข้าไปดูที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนะครับมันจะอ่านยากนิดนึงถ้าอ่านในโทรศัพท์มือถือเพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์หนังสือเล่มใหญ่แล้วก็ย่อลงมานะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะอ่านเพิ่มเติมให้ลูกๆหลานๆปริ้นออกมาแล้วก็มาอ่านเป็นกระดาษดีกว่าและสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และเพิ่งเข้ามาดูในคลิปวิดีโอของผมนะครับก็กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้นะครับรับรองนะครับว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สารเคมีหรือต้นทุนหรือปัจจัยการผลิตอื่นๆที่มีประโยชน์สำหรับทุกคนเราก็จะได้เลือกซื้อเลือกใช้สารเคมีที่มันถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ประหยัดต้นทุนได้อย่างแท้จริงนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ